สวัสดีครับมาพบกับ Top Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องอาการแชร์ Hotspot Wi-Fi Hotspot จากกล่อง Android Box สำหรับผู้ที่มีปัญหากรณีอย่างเช่นเราเตอร์อยู่ชั้นหนึ่งแต่เราใช้มือถือใช้แท็บเล็ตหรือใช้โน้ตบุ๊กอยู่ชั้น2สัญญาณที่มาจากกล่องเราเตอร์ของที่มาจากผู้ให้บริการเลยโดยตรงมันไม่ค่อยเสถียรบางทีก็เต็มบางทีก็ครึ่งกลางๆบางทีก็ดรอปหายไปเลยเราก็เลยมีวิธีการแก้ปัญหาโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มถ้าเรามีกล่อง Android Box อยู่แล้วหรือมีกล่องพวกAIS Paybox หรือกล่องอื่นๆที่ใช้ระบบ Android ที่เป็น Android Box ไม่ใช่ Android TV นะฮะ Android Box Android Box จะเป็นพวก Android ที่โมจากAndroid Tablet เอามาโมเป็นให้เพื่อให้ใช้งานง่ายเป็นสำหรับกล่อง Android Box ใช้เพื่อใช้งานกับทีวีส่วน Android TV ก็คือใช้เป็น Android ที่ผลิตจาก Google โดยตรงสร้างจาก Google โดยตรงเพื่อสำหรับทีวีโดยเฉพาะสำหรับกล่อง Android Box เนี่ยตามที่บอกก็คือมันทำมาจาก Android ที่เป็นเวอร์ชันของแท็บเล็ตเพราะฉะนั้นมันจะมีเขาเรียกอะไรนะโหมด Hotspot ให้ในตัวอันนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค Wi-Fi ก่อนเช็ค Wi-Fi จากเราเตอร์ของผู้ให้บริการที่มาจากชั้นหนึ่งตอนนี้ผมอยู่ชั้น2นะบางทีซึ่งบางทีมันก็เร็วนะบางทีก็ช้าลองดูทดสอบดูว่าได้เท่าไหร่อันนี้คือเน็ตความเร็ว50/20ก็คือดาวน์โหลด50อัพโหลด20อันนี้คือโหลดจากใช้เน็ตจากเราเตอร์ที่มาจากผู้ให้บริการซึ่งอยู่ชั้น1แต่ที่เทสนี่คืออยู่ชั้น2ต่อ Wi-Fi ก็คือจากชั้นเป็นเราเตอร์จากผู้ให้บริการชั้น1คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาจากที่เทสเมื่อกี้ก็คือได้23ครับ23ดาวน์โหลด23เห็นไหมดาวน์โหลด23อัพโหลด10ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เพียงพอต่อการใช้งานอะดูหนังดูอะไรสบายแต่ปัญหาคือ Wi-Fi มันไม่เสถียรบางทีก็ตกบางทีก็หายไปเลยวิธีแก้ก็คือจะใช้กล่อง Android ซึ่งพ่วงสายแลนขึ้นมาต่อกับกล่องเพราะว่าเวลาเราดูหนังดู YouTube หรือสตรีมหนังอะไรเงี้ยเราต่อสายแลนจะเสถียรกว่าเพราะฉะนั้นกล่อง Android Box จะต่อสายแลนไว้แล้วเราก็จะปล่อยใช้กล่องเนี้ยปล่อย Wi-Fi ออกมาเป็น Wi-Fi Hotspot ออกมาเพื่อเราจะใช้กับแท็บเล็ตกับใช้กับมือถือบนห้องนี้ได้เดี๋ยวเราไปหรือลองไปเปิดโหมด Hotspot ที่มือถือดูที่กล่อง Android นี่คือกล่อง AIS Paybox เดี๋ยวเราจะมาเปิด Wi-Fi Hotspot กันเลือกไปที่การตั้งค่าอย่างนี้แล้วเลือกมาที่ตั้งค่าขั้นสูงกล้อง Android อื่นๆก็จะวิธีการคล้ายๆกันเลื่อนลงมาที่ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของ UI ที่มากับกล่องไม่ใช่ระบบที่มากับเราต้องมาตั้งค่าที่
การตั้งค่าของที่เป็นระบบของ Android เองซึ่งอันเนี้ยจะคล้ายมือถือแล้วอาจจะเริ่มจะคุ้นละมาที่เพิ่มเติมเลือก Hotspot พกพาได้เราก็เลือกเปิดโอเคแล้วก็มาตั้งค่าเราจะมาตั้งค่าพาสเวิร์ดกันอันนี้คือสมมติว่าตั้งไปแล้วชื่อ Hotspot คือ AS Paybox พาสเวิร์ดคือ1234567เลือกความถี่ที่จะปล่อยเครื่องนี้ได้แค่ 2.4 ถ้าใครมี5ตั้ง5ได้เลยนะ5 กิกะเฮิรตซ์มันจะไม่รบกวนสัญญาณกับคนอื่นครับไม่ต้องแย่งใครกดบันทึกโอเคเรียบร้อยกดออมเลยอันนี้เราจะมาดูที่แท็บเล็ตของเราโอเคแป๊บนึงเราก็มาเลือก Wi-Fi ที่มาจากกล่อง Android Box เลือกที่เห็นนะเมนูนี้เหมือนกันเลยเพราะมันเวอร์ชันเดียวกันแหละแล้วเราก็มาเลือกที่ AIS Paybox ใส่รหัสที่เราตั้งไว้เมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7 8เชื่อมต่อแล้วคือมันก็ไม่ใช่ว่าแรงเหมือนกับต่อสายแรงหรอกแต่ว่ามันก็คือมันจะเสถียรกว่าที่เราต่อโดยตรงจากเราเตอร์ชั้น1เพราะเราอยู่ชั้น2อันนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเรามีaccess point หรือ Wi-Fi repeater ที่ดีๆตัวหนึ่งอันนี้เราลองมาเทส45ดาวน์โหลดขึ้นมาถึง30แตกต่างกันอย่างชัดเจนข้อดีของการเชื่อมต่อแบบนี้มันก็คือเนื่องจากว่ากล่อง Android เนี่ยมันต่อสายแรงขึ้นมาความเร็วเน็ตมันจะเสถียรกว่าจากที่เรารับ Wi-Fi โดยตรงจากชั้น1เพราะมันต้องผ่านกำแพงผ่านผนังผ่านอะไรมาเยอะแยะไม่หมดกว่าจะมาถึงบางทีสัญญาณมันก็แรงนะแต่ว่ามันไม่เสถียรบางทีก็ดับบางทีก็บูบอะไรเงี้ยแต่การต่ออย่างเนี้ยต่อจาก Hotspot ที่มาจากกล่อง Android เนี่ยจากที่ได้เทสมา2-3 วันผมว่ามันค่อนข้างเสถียรอะแทบจะไม่หลุดเลยจะมีหลุดก็เป็นช่วงเวลาที่เป็นมาจากผู้ให้บริการเองเช่น8 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นประมาณนั้นแป๊บเดียวประมาณ10 วิเรามาลองดู YouTube ก็สบายเรามาซื้อ iPhone 7 กันเถอะค่ะฟังไม่ผิดหรอกคลิค่ะกมาเลย
เวทรุ่น256กิกนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสัญญาณ Wi-Fi ที่ไม่ค่อยเสถียรที่คุณต้องเล่นมือถือเล่นแท็บเล็ตเล่นโน้ตบุ๊กจัดชั้น2ซึ่งโน้ตบุ๊กต่อสายแลนได้มันลากสายแลนขึ้นมาได้จะลากสวยไม่สวยก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่แท็บเล็ตกับมือถือยังไงก็ต้องต่อ Wi-Fi การที่ดึงสัญญาณมาจากชั้น1เนี่ยมันไม่เสถียรแน่นอนถ้าจะไปซื้อพวกขยายสัญญาณพวก Wi-Fi Limiter Access Point หรืออะไรเงี้ยมันก็เสียตังค์เพิ่มแน่นอนระยะยาวก็โอเคแต่ถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์คุณก็ใช้เนี่ยกล่อง Android ที่มีอยู่แล้วถ้าคุณต่อสายแลนอยู่คุณใช้เป็น Wi-Fi Hotspot ได้เลยเสถียรเล่นดิจิเนอร์แบบแทบจะไม่หลุดเลยโอเคงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ